อย่างเช่นเนื้อออสเตรเลียนี้เรานำเข้ามาเป็นตู้คอนเทนเนอร์มาจากออสเตรเลียเลยเรานำเข้าเลยตู้1กิโลค่ะ25 ตัน25 ตันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แบร์ฮักวันนี้อยู่กับพี่เฟิร์นตีน้อยค่ะเย้สวัสดีค่ะเปิดช่วงแบร์ฮักพบปะไอดอลอย่างเป็นทางการ EP 2 นะคะคนแรกเป็นพี่ท็อปพี่ครับคนที่2เป็นพี่เฟิร์นตีน้อยนะคะฟีดแบ็กดีมากๆเลยนะถึงคนดูจะไม่เยอะคือน้องๆบอกว่าอยากจะดูนักธุรกิจในมุมมองที่เป็นมนุษย์อย่างนี้บ้างคนทั่วไปอาจจะมองว่าเราไม่ใช่คนธรรมดาเราทำธุรกิจได้ต้องใช้ชีวิตไม่เหมือนคนอื่นแน่ๆเลยก็ไม่เหมือนจริงพี่เฟิร์นเอาจริงๆผมสารภาพเลยผมไม่เคยกินตีน้อยมาก่อนยังไม่เคยหรอคะไม่เคยเพราะว่าคิวยาวมากเคยพยายามกันแล้วการวันนี้รอกันเถอะ1 ชั่วโมงแล้วนะการกันเถอะแต่วันนี้เราจะได้ทานกันใช่ไหมใช่คือถ้าไม่ได้ถ่ายก็คือคงไม่ได้กินเพราะคิวยาวแต่ว่าเป็นร้านที่ซานะให้พนักงานน้องหน้าร้านนะให้เป็นเงินพนักงานทุกคนเลือกมากินตีน้อยเพราะว่าเป็นร้านซุกี้เดียวที่ยังเปิดหลังเราปิดร้านไม่ราคาดีด้วยราคาดีด้วยมีเมนูที่ชอบที่สุดของพี่เฟิร์นไหมคะในร้านตัวเองคือว่าซิกเนเจอร์เราอ่ะน้ำจิ้มน้ำซุปส่วนสิ่งที่ชอบแบบคือชอบกินหมูอะค่ะหมูสันคอรู้สึกว่าหมูสันคอของเราแบบนุ่มอร่อยมากอะทั้งที่ก็เป็นเบสิกนะแต่ไม่รู้ทำไมแล้วก็ซิกเนเจอร์ที่เราทำเองก็จะเป็นหมูไม้ไผ่แล้วก็หมูห่อสาหร่ายด้วยผมอยากรู้อย่างผมกับซานทำธุรกิจชานมใช่ไหมวันๆก็จะมีแต่สายเลือดชานมวิ่งอยู่ในสายเลือดพี่วันกินสุกี้ไหมสายเลือดอันนี้คือชาบูจริงๆสุกี้จริงๆค่ะคือชิมอาหารบ่อยมากคือเป็นคนชอบกินสุกี้อ่ะก็เลยแบบไปร้านอื่นๆลองตลอดเลยชอบมากมันต้องชิมอะไรครับก็เอาหมูเราไปต้มกินเวลาคนเทสอาหารนะคะก็แล้วแต่ว่าถ้าเป็นโปรดักต์ใหม่อันนี้ก็ต้องชิมอยู่แล้วเนาะส่วนหมูอ่ะถึงแม้ว่ามันจะเป็นหมูเหมือนกันแต่ว่า texture บางอันไม่เหมือนกันหมูน้ำหนักน้อยอายุน้อยจะนุ่มกว่าหมูแก่ก็จะเหนียวกว่าเราต้องเลือกอายุหมูด้วยเหรอพี่คือเราจะต้องกำหนดว่าไซส์หมูอย่างเงี้ยต้องดูแบบไซส์ของขนาดหมูด้วยเวลาเราซื้ออย่างเงี้ยค่ะน้ำหนักต้องไม่เกินระหว่าง100 ถึง 120 โลถ้าหมูตัวใหญ่กว่านี้จะเหนียวมากอย่างซานนี่น่าจะเนื้อนุ่มบอกเลยนุ่มมากเนื้อขานุ่มสุดเนื้อขาทำไมต้องมาขายตัวเองเนี่ยวะพี่เฟิร์นกินน้ำจิ้มอะไรครับปกติชอบ2น้ำจิ้มเลยสุกี้กับซีฟู้ดสันคอจิ้มซีฟู้ดแล้วก็จิ้มสุกี้สำหรับเฟิร์นคือแบบอร่อยมาก2 อย่างพี่เฟิร์นเปิดร้านตีน้อยมากี่ปีแล้วนะคะปีนี้เป็นปีที่6ค่ะครบรอบ6 ปีพอดีเลยยังไม่เบื่อเนาะร้านกินได้ทุกวันเมื่อวานนี้ยังมาขอร้องน้องอยากไปกินสุกี้ตีน้อยไปกินเป็นเพื่อนหน่อยแต่ไม่รู้เป็นไรค่ะชอบกินมากกินได้ตลอดเลยเรามีเนื้อออสเตรเลียด้วยนะคะเฮ้ยเนื้อดีมากไอ้นี้คือแพ็กเกจที่แพงที่สุดในร้านตีน้อยไม่ค่ะเรามีราคาเดียว219 บาททานได้ทุกอย่างเลยรวมถึงเนื้อออสเตรเลียด้วยเป็นเนื้อบริสเกตนำเข้าราคานี้ยังไม่รวมเครื่องดื่มและภาษีมูลค่าเพิ่มเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นแบบโปรโมชั่นแต่ว่าตอนนี้เรามีจนถึงปลายปีนี้เลยค่ะโอ้เซอร์ไพรส์มากซานเคยกินที่ต่างจังหวัดด้วยเลทราคาประมาณเนี้ยเนื้อที่ได้อะไม่ใช่แบบนี้อะไอ้นี้คือเนื้อดีมากอันนี้คนก็ชิมเองเหมือนกันเนื้อออสเตรเลียเนี่ยก็มีหลายเกรดมาเสนอถ้ามันไม่ได้มาตรฐานนะคะก็จะตัดออกบ้างแล้วลูกค้าที่เขามากินอ่ะเขากินเยอะมากอยู่แล้วต้นทุนมันได้ยังไงไอ้นี้เป็นคำถามที่เราเชื่อว่าทุกคนต้องสงสัยพี่เป็นใครพี่เป็นจัดซื้อที่เก่งแล้วคือดูเนื้อดูหมูวันนี้ตกใจเข้าไปอีกว่าทำได้ยังไงเอาจริงๆนะคะ219 บาทเนี่ยแทบจะไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าได้น้ำเพราะเราขายน้ำรีฟิลอันนี้ความจริงเลยค่ะเพราะว่าตัววัตถุดิบอาหารอย่างเงี้ยราคาเนื้อต่อโลมันก็เกินราคาต่อหัวบุฟเฟ่แล้วบางคนก็กินจุกจริงๆเนาะใช่แต่ก็ดีใจค่ะเพราะลูกค้าเอนจอยอาหารของเราก็อยากให้ลูกค้าประทับใจมาทานก็ทานให้อิ่มใช่ค่ะคุมต้นทุนยังไงอะคะคุมต้นทุนยังไงหรอแอบยากนิดนึงคือดูจากคอสตั้งแต่แรกเลยอะค่ะว่าการสั่งซื้อของเราอะเราก็เลือกดูที่ power of negotiation ค่ะเรามีการต่อรองราคาแล้วก็ดูวอลลุ่มเนื่องจากตอนนี้เรามี48 สาขาเยอะมากเราสามารถซื้อได้ในล็อตที่ใหญ่อย่างเช่นเนื้อออสเตรเลียนี้เรานำเข้ามาเป็นตู้คอนเทนเนอร์มาจากออสเตรเลียเลยเราไม่ได้ซื้อแบบทีละ100 โล 200 โลเรานำเข้าเลยก็ทำให้ราคาได้ดีอะค่ะตู้1กิโลค่ะ25 ตัน 25,000 โลค่ะ25 ตันคือวันหนึ่งเนี้ยเราใช้ประมาณ4 ตันนะหมายถึงว่าแค่เนื้อออสอะ 4,000 กิโลใช่ดังนั้น25 ตันอะ1 ตู้เราอยู่ได้แค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ ลูกค้ากินวัวกันเยอะขนาดนี้เลยนะครับ เฮ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ พี่เรียนจบอะไรมา ปริญญาตรีเฟิร์นเรียน Economics and Finance เศรษฐศาสตร์และการเงิน ปริญญาโทเฟิร์นเรียน Luxury Management and Marketing Specialize ในด้าน Luxury Brand สอนได้ไหมครับ Luxury นี่ต้องยังไง เฟิร์นคิดว่ามันเป็น emotional ทุกอย่างเลยค่ะ มันไม่อยู่ที่ Product ถ้าพูดถึงเอาเข้าใจง่ายเนาะ Product ก็กระเป๋าละกัน กระเป๋ามันต่างกันตรงไหนหนังแท้เหมือนกัน แต่ทำไมแบรนด์นี้ถึง Luxury เพราะว่าการสร้างแบรนด์ การสร้าง emotional แบบ value ต่างๆ ที่ทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่ามันต้องจ่ายแพง มันแบบมันมีอะไรบางอย่างนะคะ แน่นอนว่าตัว Product ก็ต้อง quality โอ้อิโมชัน a ลนี่มันไปได้แบบไม่มีเพดานเลยนะ ใช่ มันมีเพื่อนผมคนหนึ่งซื้อครีมกันแดดของลาแมร์ราคา 6,000 บาท ฮะครีมกันแดด ใช่ไหมซันใช่ไหม ไม่ซื้อเพราะว่ามีเพื่อนบอกมา กี่ พอไป บาท ดู นะ ราคาแบบมันต้องเคลือบทองแน่ๆเลยก็เลยลองซื้อมาดู เป็นยังไงคะ มันก็ปกตินี่หว่า นี่จะเป็นการกินตีน้อยครั้งแรกของพวกเราเลยนะอืมเฮ้ยราคานี้ทำได้ยังไง มีคำถามอยู่เลย ถึงคำตอบจะตอบมาแล้ว แต่เราก็แบบเฮ้ยเก่งมากอะลูกค้าคือวินจริง ๆ ชนะ เราอยากให้ลูกค้าทุกคนรู้สึกแบบนี้จริงๆอะค่ะ สุดยอดอ่ะ เฮ้ยคือดีมากคุ้มมากแกงหมูอร่อยมากปกติจะกินแบบเนี้ยคือไม่ได้ราคานี้แน่นอน ต้องไปมากกว่า 500-600 2 คน1,400อะทุกครั้งอะที่กินอะ อันนี้ 2 คนแค่ 552 บาทเท่านั้น นี่เป๊ะเรื่องราคามากพนักงานเสิร์ฟเหมือนโกรธอ่ะเหมือนโกรธผมเนี่ยเสิร์ฟแน่นมากเสิร์ฟจนครอบกล้องโกโปรไปแล้ว ผมอยากรู้ว่าเวลาเห็น TikTok อะครับที่เขาแบบรีวิวสั่งกุ้ง100 ถาดสั่งหมู100 ถาดอย่างเงี้ยเรารู้สึกอะไรมันเราเจ็บไหมหรือว่ายังไง ไม่ค่ะ เพราะว่าเขากินหมด ถ้าทานหมดโอเค ถ้าทานหมดคนโอเคค่ะ เราก็ไม่อยากให้มี food waste ตอนนี้เราที่จริงเรามีกิจกรรม zero food waste นะคะ ลูกค้าทานหมดไม่มีเหลือเนี่ย4 ครั้งเรามีของรางวัลพรีเมียมให้ค่ะ แก้วน้ำซุกี้ตีน้อยแบบ special edition แล้วก็มีถุงผ้า X กับโค้กอะค่ะ ที่เห็นก็คือบุฟเฟ่ต์กินไม่หมดจะปรับเงิน แต่อันนี้กินหมดให้ ให้ของรางวัล โหแกกุ้งเขาเป็นตัวเลยนะ เฮ้ย ดูดิ ใหญ่กว่าที่คลิปมาก เฮ้ยหอยเป็นหอย โทุกคนหอยใหญ่มากนี่นิ้วก้อยเรานะคะ นิ้วก้อยสั้นๆของเราเองอะหอยใหญ่กว่านิ้วก้อย ราคา 219 บาทสวยมากอันนี้ตกใจเพราะลูกค้าครั้งแรก แม่เราแทนตัวเหมือนเป็นคนต่างจังหวัดไง เพราะคนต่างจังหวัดไม่มีโอกาสได้กินตีน้อยใช่ไหม แต่เรากำลังไปนะคะ จะไปเปิดต่างจังหวัดใช่ไหม ใช่ที่จริงล่าสุดเพิ่งเปิดที่สระบุรีค่ะ โอ้ยอ่ะ อันนี้ซิกเนเจอร์ของเราค่ะ ลูกค้าทุกคนติดใจมากอันนี้เราทำเองนะคะ อันนี้เป็นสูตรของเราผสม แล้วก็ปรุงรสชาติเพิ่มเติม ต้องทีละแบบว่า หน่อย โทษ ตอนแรกจะถามว่าทำไมลูกค้าต่อคิวเยอะจังไอ้นี้ไม่มีคำถามแล้วค่ะ ด้วยราคาเนี่ยเป็นฉันก็จะมากินตั้งแต่เปิดร้าน จริงๆร้านเปิดเที่ยงลูกค้าไม่กินตั้งแต่คืน ร้านเปิดเที่ยงลูกค้าเข้ามากินก่อนได้ด้วยเหรอ พอดีวันนี้พนักงานเราพร้อมค่ะ เราก็อยากจะรับลูกค้าให้ได้เร็วที่สุดไม่อยากให้ลูกค้า อ๋อพนักงานฟิตเฉย มันไม่รู้มาก่อนแต่พนักงานแบบเปิดกันเองเพราะอยากรับลูกค้าเร็วๆก็แบบรู้สึกขอบคุณมากเลยอ่ะ มีปิดกันเองบ้างไหมครับ ไม่ ถ้าได้ยินนี่คือแบบรีบ เสียใจใช่ไหม รีบตามเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเราก็เลยติดป้ายข้างหน้าว่า last order ตี 4:30แล้วก็ร้านปิดตี 5เลยติดไปทุกร้านเลยค่ะว่าลูกค้าจะได้ทราบพนักงานก็ทำตามกฎของเราค่ะ เป็นเจ้าของกิจการตีน้อยนะครับ พี่เบิร์นวันๆทำอะไรบ้างครับเห็นบอกว่าเป็นแอดมินตอบเพจเองด้วยใช่ไหม ใช่ แต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่แล้ว แต่ว่าที่จริงอะเฟิร์นก็ยังเข้าไปแล้วก็ถ้าเห็นก็จะตอบทันทีนะคะ เรารู้สึกว่าแบบเราจะได้ฟีดแบ็กลูกค้าทางไหนได้ไวที่สุดแล้วก็เห็นได้ภาพกว้างที่สุดก็คือทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็เลยยังชอบที่จะดูเองอะไรอย่างเงี้ยตลอด ก็ประชุมค่อนข้างเยอะทั้งคุยกับพนักงานภายในเนาะประชุมระหว่างแผนกประชุมกับซัพพลายเออร์คุยกับฮะ อันไหนคะ ถึงขั้นเบรกให้หยุดพูดเลยนะ อร่อยมากมันไม่ได้เด้งเกิน มันมีความรู้สึกเป็นหมูอะฉันกินหมูอยู่นะ ปกติชอบกินหมูเด้ง แล้วน้ำซุปดำชอบไหมคะ ได้ชิมยังหวานเล็กๆหม อันเนี้ยเราก็ใช้เวลาพัฒนาหลายเดือนมากค่ะ เพราะเราทำเองด้วยเราไม่ได้แบบซื้อสำเร็จรูปมาให้ลูกค้า เราเคี่ยวเองที่ครัวกลางเราอะค่ะ หอมหวานไม่ข้นแบบจนเค็มมากเกินไปอ่ะ กินได้เรื่อยๆโหเป็นลูกค้าประจำแน่นอนต่อเลยค่ะขอโทษค่ะ ก็งานที่จริงก็ทั่วไปเลยอะทำทุกอย่างวางแผนการขยายของซุกี้ตีน้อยด้วย ก็คือไปหาโลเคชั่นเองด้วย ทุกวันนี้ยังทำเองเหรอคะ ใช่ค่ะ คือคนชอบทำอะไรเองว่ามันเห็นภาพแล้วตัดสินใจไว้ ถ้าเราให้คนอื่นไปก่อน หรือว่าทำให้มันมีขั้นตอนเยอะๆอะมันจะเสียเวลาค่ะ ถ้าเราไปดูเลยเราชอบเรารู้สึกว่ามันโอเค เราก็บอกว่าโอเคเลยภายในแบบ10 นาที คุยราคากันเสร็จไปแล้วจบ
โอ้ จะซื้อด้วย จะซื้อเอง อย่างหมูอย่างเงี้ยเพิ่นสั่งทุกอาทิตย์สั่งเองนะคะ สั่งกับซับหมูอ่ะ ฮะคำนวณเองด้วยป่ะครับ คำนวณปริมาณเองด้วย ใช่ใช่ เฮ้ยพี่ไม่ใช่คนแล้ว หมูเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสั่งเยอะที่สุดทั้งวัตถุดิบทั้งหมดนะมูลค่ามันเยอะมาก เลยทำเองอ่ะสันคออย่างเดียวอะค่ะ ซื้อวันละประมาณ 4.5 ตัน 3 ชั้นเนี่ยเยอะมากประมาณวันละ 5 ตัน ส่วนสันนอกเนี่ยน้อยหน่อย ลูกค้าไม่ค่อยชอบทานของเฮลตี้ค่ะ มันไม่มีมาเลยซื้อแค่วันละประมาณ 2 ตัน โอ้โหนี่จำได้หมดเลยว่า เพราะว่า ทำจริงนะเนี่ เพ ย ราะว่าซื้อเองค่ะ ตื่นมากดสั่งออเดอร์ อ๋อไม่กดสั่งก็สั่งทางไลน์เนี่ยแหละ เฮ้ยใครบอกว่าทำร้านสุกี้ตีน้อยเขามีต้นทุนดีมีระบบบริหารจัดการไม่เบสิก สั่งหมูเบสิก สั่งผ่านไล ง่ายๆ น์ เราได้รู้แล้วว่าจะซื้อไม่โกงแน่นอน เพราะว่าตัวเองเป็นจะซื้อเอง ใช่ ครูทำหน้าที่แทนกี่แผนกแล้วนะทำหน้าที่แทน BD ทำหน้าที่แทนจัดซื้อ planning ด้วย marketing ด้วยไหมคะ มาร์เก็ตติ้งอ๋อใช่ค่ะเราเป็นคนทำมาร์เก็ตติ้ง ผังองค์กรคือคุณเฟิร์นอันนี้แชร์ให้น้องๆฟังหน่อยพี่เฟิร์นกินก่อนก็ได้ครับจริงๆแล้วเจ้าของไม่จำเป็นจะต้องทำทุกอย่างเองทั้งหมดนะอะไรทำไม่เป็นก็เอาซอสแต่ว่าลักษณะพี่เฟิร์นเนี่ยจะคล้ายๆกับซานอีกแล้วก็คือมีความสุขกับการได้ลงงานเหมือนว่าชอบดูอะนะ คือต้องยอมรับเนาะว่าเราต้องรู้ตัวเองอะค่ะว่าเราไม่เก่งอะไร แล้วเราอะก็หาคนเก่งๆอะมาทำงานให้ แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นเจ้าของอะเรารู้ดีที่สุดว่าบริษัทต้องการอะไร ดังนั้นเราให้ direction ของเนาะพนักงานให้เขาเดินไปมีทัศนคติเหมือนกันมีเป้าหมายตรงกันเท่านั้นเองอะค่ะ เพราะเราเป็นคนเห็นภาพสุดท้ายเนาะ ใช่ ที่เราอยากให้แบรนด์เราเป็น น้องงานเยอะอย่างนี้นี่มีวันพักบ้างไหมครับ คือถ้าช่วงแรกเนี่ยแบบไม่มีเลยจริงๆ ยิ่งตอนยิ่งเปิดใหม่ๆเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยยิ่งวันยุ่งวันถัดจะเลิกนี่ไปไหนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ขายดีใช่ไหมคะคือทำไปได้ในระดับหนึ่งแล้ว เราก็เริ่มตั้งพนักงานมันประจำจุดแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็เรียกว่า 4-5 ปีต่อมาเนี่ย อะไรจะเบรกเหรอ ซีฟู้ดอร่อยมากอ่ะ เฮ้ยชอบมาก จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอวะ ใช่มันไม่เผ็ดจัดอ่ะ แล้วมันดีมากแล้วหอมอ่ะ ไม่เชื่อมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ่ะน้องอันนี้แล้วก็จิ้มอันนี้ใช่ไหม คือมันกลมกล่อมมากอะ อืม เฮ้ยไม่อวย อร่อยมาก ฉันไปอยู่ไหนมา 6 ปี แปลว่าตอนนี้มีเวลาพักแล้ว ใช่ค่ะคือถ้าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยคนให้เวลากับงานเต็มที่ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะคนก็หยุดแต่ว่าบางครั้งงานมันล้นอะก็ต้องเอากลับบ้านมาทำบ้าง หรือว่าออกไปดูสาขาบ้างบางครั้งสเกจโจเรามันเต็มอะมันก็ต้องนัดช่วงเวลานั้นเหมือนกัน แต่ว่าแบบเมื่อประมาณปีที่แล้วคนก็บอกตัวเองว่ามันก็ไม่ไหวนะถ้าทำตลอดเวลาจริงๆอะค่ะไม่งั้นมันจะไม่รู้สึกรีชาร์จอะมันจะแบบไม่กลับมาด้วยพลังหรือไอเดียมันไม่สดชื่นเวลาเริ่มงานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบให้เวลาพักตัวเองเหมือนกันนะคะ แล้วสมมติว่าเครียดจัดทำอะไรคลายเครียดครับ คนเป็นคนที่ไม่เครียดนะ คือคุยอะไรมากมายที่ให้ทำงานเนาะมันก็เหนื่อยมากเครียดมากอะถ้าถึงเวลากลับบ้านอะคนกลับบ้านปุ๊บคนแบบ มันตัดได้ ตัดทุกอย่างเลย แต่หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่ตอบอะไรนะ แค่ตัดเรื่องนั้นออก แล้วก็ดูหนังแบบก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จบเลย อุ๊ยนี่เป็นข้อดีมากๆ ไม่ลากอะไรเข้าไปคิดหรือเครียดต่อ อุ้ยดีไอ้นี่คือคนที่แบบพลังบวกคิดบวก ถึงเราจะยุ่งอะไรแค่ไหนอะเราตัดเป็น ใช่ใช่ ก็ดีนะคือหมดวันก็คือหมดเลยแล้วก็นอนได้เลย ตัดได้ หลับได้ไวมากค่ะแบบหมอนหลับเลยอะ หลับง่ายใช่ไหม หลับง่ายมากค่ะมันเหนื่อย เฮ้ยแต่ทุกคนอย่าทำเหมือนซานนะ คือโทรมาพ่นให้อาการฟังก่อนพ่นเสร็จปุ๊บหลับ ไม่ตอนนี้เรารู้วิธีแล้ว เออ เรามีลายตัวเองแล้ว เออ ตั้งชื่อว่าซานเองจะใครล่ะ อ๋อแล้วก็พ่นใส่ตัว แล้ว เอง ก็ เหร พ่ อน ใส่ตัวเองถึงจะหลับได้ หรือบางทีคิดงานได้ก็คือพ่นใส่สแลก เออ แต่ละคนที่อยากตาม พ่นใส่อาการเลย พ่นใส่ปรึบหลับได้ สุดยอดดีค่ะเพราะว่าทุกคนต้องมีที่ระบายเป็นของตัวเอง ใช่ ใช่ไม่งั้นไม่ไหวเยอะเกินจริงจริงจริง สมัยอยู่มหาลัยอะเวลาแกะกุ้งอะมันเหนื่อยครับกว่าจะได้กินอะผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการกินทั้งเปลือกไปเลย ได้ใช่ไหม กินได้กินกุ้งทั้งเปลือกได้ เป็นแคลเซียมฮะ ไม่ได้ให้แกะให้พวกเราเหรอ อ๋อแกะไม่เป็น อ้าวแล้วเนี่ย ไม่ได้แกะ แล้วอย่างนี้ได้ไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศบ้างไหมคะ ต่างจังหวัดไม่ได้ไปเลยค่ะ ถ้าไปก็ไปดูพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวไปอุดรขอนแก่นเดี๋ยวไปดูที่ แล้วต่างประเทศอะคะได้ ต่างประเทศปีละ2 ครั้งอะไรประมาณเนี้ยเพราะที่จริงอ่ะเป็นคนชอบเที่ยวมากหมายถึงว่าเที่ยวต่างประเทศมาก ตอนเรียนก็ได้ไปบ่อย แต่ว่าพอทำงานก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปเลย ตอนแรกอะครับที่อยากเริ่มทำธุรกิจอะเรียนจบมาใหม่ๆอย่างเงี้ยเข้าสมัครทำงานประจำหรืออะไรก่อนไหมครับ ใช่ใช่ค่ะ ก็ ทำอะไรอะ ที่จริงนะตอนเรียนปริญญาโทอะค่ะเขาต้องให้ฝึกงานก่อนถึง4อย่างน้อย 4 เดือนถึงจะเรียนจบ ก็เลยมาฝึกงานในสายแฟชั่น เพราะเราชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะทางบริษัทก็ออฟเฟอร์งานประจำให้เฟิร์นก็เลยทำงานต่อเลย ตอนนั้นแบบเป้าหมายเราก็ไม่ชัดเจนด้วยเพิ่งเรียนจบด้วยเราไม่รู้เราเก่งอะไรเรายังไม่มีประสบการณ์อะไร ก็ทำงานออฟฟิศไปประมาณ3 ปี ตอนนั้นอายุ25แล้วอะค่ะแล้วแบบ
เฮ้ยรู้สึกไม่แฮปปี้กับชีวิตอะมันรู้สึกแบบ midlife crisis อะฟิลนั้น Midlife Crisis ฟิลนั้นเลย 25แล้วนะ ใช่คือ 25เองนะตอนนั้น รู้สึกสับสนกับชีวิตตัวเองเป้าหมายไม่ชัดเจน เรารู้สึกตื่นมาไม่มีความสุขกับงาน ไม่มีความสุขกับชีวิตขนาดนั้นเลยอะค่ะแล้วก็คิดว่าแบบอีก5 ปีเราจะ30อะเนี่ยเหรอที่คืองานของเราเหรอชีวิตของเรามันเป็นแค่นี้เหรอทำไมงานมันไม่ท้าทายเลยทำไมเราไม่พัฒนาตัวเองเลยปกติเนาะทำอะไรเราก็ต้องมีเป้าหมายใช่ไหมคะแล้วคนก็มองถึงแมเนเจอร์ของทีมตัวเองว่าชอบ ไม่เหมือนกัน เหมือนซานเลย เหรอคะ เหมือนกันเลย อ่า ว่าเราไปดูตำแหน่งคนที่สูงกว่า ใช่ว่า ว่า เรา เราอยาก ก อายท เป็นไหม ำใช่ พอรู้ว่าไม่อยากเป็นอ่ะ ก็รู้สึกว่าจะอยู่ทำไปเพื่อก ลายเป็น ทำ ไม่มีความหมายเลย ไม่มีความหมายอะไรเลยแบบว่าไม่เอาแล้ว ก็มาคุยกับที่บ้านด้วยแหละค่ะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยที่ผ่านมาเขาก็ทำธุรกิจแบบประเภทร้านอาหารอะไรอย่างงี้มาตลอด แต่ว่าเราแค่ไม่ได้อยู่ในส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ได้เป็นสาขาไม่ได้เป็นอะไรมันก็แค่ร้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบปรึกษาขอความรู้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบโอเคเริ่มตกผลึกความคิดแล้วว่าทำอาหารประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหาพื้นที่มีพื้นที่ลงก็ออกจากงานทันทีเลยค่ะ แล้วที่บ้านไม่เบรกบ้างเหรอครับว่าแบบ ไม่ เฮ้ยเฟิร์นลูกทำร้านอาหารมันเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว เขาสอนเขาบอกว่ามันเหนื่อยมาก ไม่มีชีวิตส่วนตัวแล้วก็คือต้องให้100%กับงานเท่านั้น คือก็วอนเราไว้อะแบบเตือนเราไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรเขาเห็นด้วยนะ ที่พ่อแม่ไม่ได้ทำงานออฟฟิศไงเขาก็เลยแบบไม่ได้อะไรเท่าไหร่แต่ว่าแน่นอนว่าเราเลือกชีวิตฝั่งเนี้ยเราก็จะเฟลไม่ได้ เหมือนเราก็เรียนจบมาอย่างดี แต่ว่าเราจะทำเล่นๆเนาะ ออกจากงานมาทำเล่นๆเราก็ต้องจริงจังกับชีวิตเราเหมือนกันนะคะเขาก็รู้ว่าเราอะจริงจังอยากมีเป้าหมายอะ แล้วเขาไม่ชวนไปช่วยธุรกิจที่บ้าน ชวนปีหนึ่งก่อนที่คนจะออกมาทำสุกี้ตีน้อย อ่า คุณพ่อชวนแล้วแต่ว่าคนปฏิเสธแต่ว่าคนไปทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะพ่อก็ส่งไปเรียนทำขนมเค้กเพราะตอนนั้นทำคาเฟ่แล้วก็ทำเครื่องดื่ม ทำอาหาร ไม่ใช่ ไม่เป็ ตั น วเอ อีก งอ่ะมันไม่ใช่ตัวเองขนมเค้กปาดแบบเป็นกี่ชั่วโมง6 7 8 ชั่วโมงที่ทรมานที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามันต้องตั้งใจมากปาดทีละนิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือพอไปเรียนก็บอกว่าไม่ทำก็บอกว่าไม่แล้วคนก็ไปหางานใหม่ ก็คือไปทำงานออฟฟิศอีก1 ปี แล้วอย่างนี้ที่บ้านตอนนี้ถ้าหมดอยู่คุณพ่อคุณแม่ไปแล้วใครจะมาทำต่อร้านอา เรา หาร ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เอาไม่มีอะไรแล้วเหรอเปิดร้านอยู่ไหมคะที่ ไม่เปิดแล้ว เอาไม่เปิดแล้วเหรอ ก็ตอนนั้นมีช่วงหนึ่งที่ยังทำอยู่ แล้วคุณพ่อก็ขายหุ้นออกหมดเลยค่ะ ก็ไม่ได้ทำเลย อ๋อ ใช่ตอนนี้ก็ ทำตีน้อยดีกว่า ตอนนี้ก็มีแค่นี้แล้วค่ะ พี่เฟิร์นกินก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเบรกไว้ก่อน อันนี้สรุปให้น้องๆฟังคือว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตเว้ยที่ถ้าเราทำงานอะไรบางอย่างไปอ่ะ แป๊บนึงอ อะไร ร่อย นี่ใส่ชอบเบรกอร่อยใช่ไหม อร่อย นะไม่พูดก็ได้กิน ไม่พูด ก่ แต่ อน พูดแต่พูดแต่ อ๋อโอเคมันจะมีศัพท์หนึ่งเว้ยทางจิตวิทยามันเรียกว่า cognitive dissonance มันคือสมมุติว่าเรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่ แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะแต่จิตวิญญาณเราอะมันจะ เรียกร้องอะไรบางอ มัน ย่าง จะเรียกร้องบางอย่างอยู่ใน มันจะรู้สึกเวงอยู่ในใจ เหมือนตื่นมาก็มองเพดานแล้วไม่อยากจะใช้ชีวิตไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย คือมันคือสัญชาตญาณในตัวเราที่มันจะคอยเตือนเราตลอด มันก็จะเจอทางเลือกอยู่ 2 ทางคือ คุณจะยังอยู่เหมือนเดิม แล้วปรับปรุงให้ดีขึ้น หรือคุณจะหนีมันออกมาแล้วหาสิ่งใหม่ทำ เออ แต่ทุกคนนะถ้าเกิดลองสังเกตตัวเองดีๆมันจะมีสิ่งนี้จริงๆ cognitive dissonance พอพี่เฟิร์นเล่าอ่ะเห็นภาพตัวเองเหมือนกัน ตอนเป็นออดิเตอร์ วันๆเอาแต่เข้าห้องน้ำพี่ เข้าห้องน้ำไปนั่งกดมื เฮ้ย อถื เดี๋ยวเขารู้หมด เอาพูดได้เราผ่านมาหลายปี รั แล้ บ ว เงินเดือนแล้วเข้าห้องน้ำนิสัยไม่ดีที่สุด ไม่งานฉันเสร็จ เราไม่ทำงานอื่นเพิ่มด้วย ไม่ก็เราไม่ได้รักในงานที่เราทำไงเรารู้สึกว่าเราอ่ะไร้ค่า เพราะว่าปกติคือเป็นคนถ้าทำอะไรทำสูตรแต่เนี่ยคือเราก็จะทำเฉพาะที่เขาให้มาเขาให้5ทำ5แต่ปกติคือเป็นคน5จะทำ10ก็เลยรู้สึกตัวเองไร้ค่าที่ประจำคืออยู่ห้องน้ำมันเบื่อมันไม่อยากอยู่กับเพื่อนร่วมงานอ่ะมันเบื่องานเบื่อทุกอย่างเลย แล้วก็ชอบไปเดินถ่ายเอกสารแล้วก็นั่งดูแบบเมเนเจอร์เนาะเขาจะมีห้องแยก เราก็มองเอ๊ะมันใช่ห้องที่เราอยากไปไหมมันใช่ที่เราอยากตะเกียกตะกายไปไหม แต่มันจุดเปลี่ยนจริงๆนะพอเรารู้จักตัวเองอะแบบคิดเยอะๆว่าเฮ้ยเราทำเพื่ออะไรเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะหาคำตอบได้เจอจริงๆอะไม่งั้นถ้ามันไม่คิดใช่ไหมคะแต่5 ปีผ่านไปอายุ 30 ยังอยู่จุดเดิมอยู่เลยอะเราก็จะเริ่มอะไรมันก็จะช้าไปหมดเลยอะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราลองอะไรที่เราแบบสมมติลองแล้วไม่ใช่ก็เป็นข้อผิดพลาดการผิดพลาดก็คือการเปิดโอกาสให้ตัวเองสักเซสเหมือนกัน แต่พวกเราไม่ได้บอกว่าการทำงานประจำไม่ดีนะมันไม่เกี่ยวนะ แต่แค่ตัวเราอ่ะมันไม่ชอบความชอบเรามันไม่แมทช์ มันมีเพื่อนนะคะที่แบบอยู่บริษัทเดิมมาตลอดอะแต่เขาแฮปปี้มากเขา ใช่ อยากจะเติบโตมาก เป็น เขาเห็น director ใช่ เขาอยากเติบโตเป็น ถือว่าประสบ CEO ความสำเร็จมากสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในสายงานของเขาประสบความสำเร็จมากค่ะคนมอง มันดีใจมากเวลาที่แบบเราสัมภาษณ์เมเนเจอร์แล้วฟันก็จะชอบถามว่าอยากไปเปิดธุรกิจส่วนตัวไหมแล้วเขาก็จะบอกว่าเขารู้ตัวเองแล้วว่าเขาอยากเป็นลูกจ้างมืออาชีพ แล้วเขาก็อยากเติบโตที่สุดที่เขาเป็นไปได้อย่างเงี้ยแบบ
พอได้ฟังแล้วแบบเฮ้ยยินดีกับเขาอ่ะ ใครอยากออกมาทำกิจการตัวเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องเลี่ยงคือร้านอาหารนะ ถ้าคุณไม่อยากเหนื่อย ทำร้านอาหารคือรายละเอียดแบบยิบย่อยมากการบริการก็ต้องดีวัตถุดิบก็ต้องดี ซื้อมาดีไม่พอนะ วิธีการเตรียมวิธีการจัดเก็บก็ต้องดีคือรายละเอียดอยู่ทุกดีเทลอ่ะมันเต็มไปหมดเลยอะค่ะเหนื่อยมาก บางทีแบบน้องๆพนักงานทำตาม SOP ทุกอย่างแต่บางวันก็เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนเดิมนะ มันก็จะมีอะไรที่เราต้องมาเจออะไรบ่อยๆ อุณหภูมิตู้เย็นอะผิดแบบนิดนึงอะแบบไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยผมอยากรู้ว่าวิกฤตสุดในชีวิตการทำงานของพี่เฟิร์นที่รู้สึกว่าโหหนักใจมากๆ ในรอบ เลย 6 ปีที่เปิดตีน้อยมา ก็โควิดอยู่แล้วอะค่ะบุฟเฟ่อะไม่มีขายกลับบ้านบุฟเฟ่เราเป็นด i อินใช่ไหมคะแล้วเราก็เพิ่งเปิดไปแค่ปีกว่าด้วย business model เรามันแบบเนี้ยแต่ว่าพอมันปิดอะเราไม่มีทางขายแล้วอะเราเลยต้องมารีบคิดการขายกลับบ้านนะคะจะทำยังไงอันนั้นน่ะหนักใจที่สุดแล้วตอนแรกก็ทำอะไรไม่ถูกเลยแล้วก็ต้องมาคิดกล่องเทคเอา a y วิธีการส่งเพราะตอนนั้นพวก delivery แพลตฟอร์มอะมันก็ยังไม่ได้กว้างอะใช่เราก็ยังไม่เคยเข้า delivery แพลตฟอร์มอะไรเลย ตอนนั้นยังไม่เข้าเหรอ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ต้นทำธุรกิจไปแค่แบบ2 ปีเองอะแบบเราผ่านจุดที่แย่ที่สุดมาได้ยังไงอะ คือว่าเพราะว่าตัวเองอะเป็นคนที่แบบไม่นั่งจมกับความเครียดด้วยอะค่ะเห็นว่าร้านต้องปิดอะก็เศร้านะก็คิดว่าทำไมกำลังไปได้ดี เรารู้ว่าเราจองพื้นที่ไปเยอะมากต้องมาปิดหมดอะ ตอนนั้นจองไปเท่าไหร่พอจำได้ไหมคะ ประมาณ 7-8 ที่อะ 8 ที่ ใช่ที่เซ็นสัญญาแล้ว เซ็นแล้ว ใช่ก็คือต้องเปิดปีโควิดอะรวม2 ปีอะประมาณ20 สาขานะเพราะว่าเราอะเซ็นเรื่อยๆเลยอะเซ็นเรื่อยๆเลยอะใช่เราไม่มีตัวเลือกอะจะปิดก็ปิดไม่ แล้ ได้ วตอนนั้นต้องเปิดไหมคะเราเซ็นไปแล้ว แต่สถานการณ์มันไม่ ก็คือ ดี ทุก เลย ครั้งที่รัฐบาลให้เปิดร้านได้อะ ค่ะ เปิดสาขาใหม่ช่วงเวลา2 เดือนก็เปิดสาขาใหม่แล้วโดนปิดอีกก็ปิดกันใหม่ ก็คือเปิดปิดไปพร้อมกับล็อกดาวน์เลยอะคือไม่ใช่แค่เปิดร้านที่มีอยู่นะ คือเปิดสาขาใหม่ด้วยนะ อันนั้นก็หนักสุดแล้วค่ะแต่ว่าเราอะก็รู้มองว่าเฮ้ยมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดก็คงไม่ดังนั้นเราก็ต้องเชียร์ตัวเองขึ้นมาเหมือนกัน แล้วเราก็ต้องเชียร์น้องๆไปถึงว่าพนักงาน สู้นะสู้นะ ใช่ ช่วงที่ปิดทุกคนเก็บตัว แต่ตีน้อยขยาย มันต้องเปิดด้วยแหละ ต้องเปิด มันไม่มีตัวเลือกด้วยค่ะ อันนี้มันเล่นยังไง หนลอ ค ป รั ลา บ หมึกเล่นเนี่ย คือลูกค้าชอบทานม้วนกับเนื้อไม่ก็หมูอย่างเงี้ย อ๋อ ค่ะ เอาเนื้อไปจุ่มกัน ใช่ ปลาหมึกใหญ่มากควรหน่อย อ๋อนึกว่าจะตักแบ่งเลย หมึกใหญ่มากอ๋อเนื้อจุ่มอย่างเงี้ยเหรอ ใช่แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มสุกี้ โอ้โหเห็นอันนี้ดังมากใน TikTok นะเขาสั่งชีสมากินอ่ะ แกปลาหมึกสดมาก แล้วมันแบ่งยังไงว่าสดไม่สดแกรู้ได้ไงว่าสดไม่สด มันเคี้ยวแล้วมันมีความกรอบอ่ะ งงไหม งง มันสดอ่ะ อย่างกุ้งปลาหมึกอะเราซื้อใหม่ทุกวันเราซื้อสดทุกวันเลยนะคะไม่มีสต็อกค้างเลย แล้วถ้าเหลือขายเหลือต้องทำไงครับ เราซื้อเข้าครัวกลางทุกวันนะคะในการแทนสต็อกอะเราให้มีสต็อกคงเหลือประมาณครึ่งวันอีกวันหนึ่งอย่างเช่นของเข้าเมื่อคืนนี้ใช้วันนี้ทั้งวันกับอีกวันหนึ่งอีกนิดนึง เรากะเช้าของอีกวันหนึง ใช่นิดนึงค่ะ คือของเข้าสาขาทุกวันของสดเข้าทุกวันใหม่ทุกวัน ใช้รถขนส่งของตัวเองไหมคะ ใช่ค่ะเรามี 2 อันก็คือของตัวเองจะเป็นของสดเพราะเราต้องตรวจคุณภาพใหม่ แต่ว่าของที่เป็นแช่แข็งนะคะ อย่างเช่นพวกลูกชิ้นต่างๆอะเราจะมีอีกครั้งหนึ่งที่ส่งของให้กับสาขาค่ะ พี่เฟิร์นมีคลังสินค้าของตัวเองได้ไหมคะ มีแต่ว่าตอนนี้กำลังเป็นช่วงใช่กำลังสร้างครัวกลางใหม่ เพื่อรองรับการขยายสาขาในอนาคตด้วยนะคะเพราะที่เดิมคือแบบแม็กซ์มากเต็มแบบอัดแทบไม่ไหวแล้ว สุดยอด เป้าหมายอยากให้ตีน้อยมีกี่สาขาคะพี่เฟิร์นในหัว อ เลย าย กเห็นคือแบบทั่วประเทศไทยเลยค่ะ เป็น100อ่ะ งั้นอยากรู้เป้าหมายส่วนตัว อ่า อยากรู้เป้าหมายส่วนตัว คิดว่าจะแต่งงานอายุเท่าไหร่อะมีแฟนยัง ทุกคนสงสัยนะว่าควรจะมีเวลามีความรักไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จริงจะแต่งงานวันที่ 5 สิงหาก็แค่อาทิตย์ เดือนหน้า กว่ใช่ค่ะ โชคดีที่ ทุกคนแบบเย่แต่งงานแล้ว ในงานจะเลี้ยงคุกกี้ไหมครับ แต่งต่างประเทศทำไม่ได้แต่งที่ไทย เอาเหรอ เอามีแฟนเป็นฝรั่งเหรอ ใช่ค่ะคือโชคดีที่ว่าเราอะรู้จักกันมาตอนที่เฟิร์นเพิ่งมีแค่2 สาขาถ้าเฟิร์นกลับบ้านไวมีบางวันนะเฟิร์นกลับมา2-3 ทุ่มอะเขาถามว่าทำไมเลิกงานไวจังถ้าปกติคือต้องเที่ยงคืนตี 1เขาถึงจะแบบอ๋อโอเคปกติ ก็คือรู้ทุกอย่างเข้าใจแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะดีมาก เป็นนักธุรกิจด้วยกันไหมคะ ไม่ค่ะเขาทำงานบริษัทแกนดิเนเวียนนะคะเขาก็ทำงานเวลาต่างประเทศอะเวลาของที่นั่นแล้วเขาก็เลยเลิก4-5 ทุ่มมันก็เลยแมทช์ แมทไทม์โซนกันได้ ไทม์โซนเลยแมทช์กันมาก เป็นทางออกนะ ใครที่แบบทำงานเยอะเจ้าของธุรกิจอ่ะมีแฟนคนละไทม์โซนก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดี
ใช่ใช่คือรู้สึกว่าเอ้ยมันเวิร์กอะเราไม่ได้รู้ตัวเลยนะ แต่ว่าเขาแบบพร้อมออกจากงานแล้ว มาช่วยตีน้อยเต็มตัว ไม่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้ค่ะก็ไม่เกี่ยวใช่เพราะเฟิร์นมองตัวเองอะว่าลูกกี้ตีน้อยคือลูกอะแล้วสำหรับเฟิร์นนะไม่มีวันทิ้งยังไงเฟิร์นก็เลี้ยงมันต่อไปแน่นอนเลยอย่างเงี้ย ถ้ามีลูกนี่จะให้ผู้ชายเลี้ยงลูกหรือพี่เฟิร์นจะเลี้ยงลูก ให้เขาเลี้ยงค่ะ เออ เหมือนกินกูเม่นจริง คุยไว้แล้วค่ะ ตกลงกันเรียบร้อย ใช่ ๆทิ้งลูกไว้กับพ่อนี่ต้องระวังนะ ผมเห็นตามทิกตอกเยอะแยะนะ ทำไมอ่ะ อยากมันชอบเอาลูกไปโยนไปอะไรอย่างงี้ซานหอยเขาตัวใหญ่มากเลยนะคุ้มมากแล้วแกกินกับชี แก สดีมาก ปลาหมึกมันสดจริงๆแกกินปลาหมึกหรือยัง อร่อยจริง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มเกินคาดจริง ๆ อร่อยจริง ส่วนตัวก็ชอบมาก ก็เลยมั่นใจว่าไม่ลูกค้าน่าจะชอบนะ เป้าหมายคือร้อยเท่าไหร่คะกี่สาขานะคะ ก็ไปทั่วไปทั่วประเทศไทยอะอยากให้มีจังหวัดละหนึ่งเลยอ่ะเอาจริงๆนะก็จริงก็จริง ก็คือเราก็คงต้องไปดูจำนวนประชากรไปเซอร์เวย์ก่อนว่าคนทานอาหารแบบ ประมาณไหน มันยังไงแล้วก็พอดีเราเปิดถึงตี 5เราอยากจะคงคอนเซปต์นี้เหมือนกันแล้วต่างจังหวัดก็เข้าใจว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตกลางคืนเหมือนคนกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สองก็เทียบกันแล้วเนาะ ก็อาจใช่ ก็เลยแบบเดี๋ยวไปเซอร์เวย์แบบจังหวัดอีกครั้งหนึ่งบางจังหวัดเราอาจจะไป2 สาขา3 สาขาก็ได้อะค่ะถ้าเป็นจังหวัดที่ใหญ่ อุ้ยคิดภาพออกเลยถ้าไปขอนแก่นมอขอนแก่นเด็กทั้งมหาลัยต้องมากินแน่ๆเลยอะ ก็หวังว่าค่ะเดี๋ยวเราจะไปแล้วไปดู ต้องไปหัวเมืองใหญ่ๆก่อน ใช่ค่ะ ไอ้คอนเซ็ปต์ตี 5มาจากไหนนะคะพี่เบิร์ด เราก็เห็นว่าราคาเนี้ยมันได้ทุกกลุ่มอ่ะมันไม่ใช่แค่ลูกค้าแบบออฟฟิศหรือว่าใช้ชีวิตกลางวันนะคะแบบพนักงานที่ทำงานห้างเขาทำงานเสร็จ4 ทุ่มเขากินอะไร คนขับแท็กซี่คนขับรถทั่วไปไรเดอร์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาเนี้ยไม่มีร้านไหนให้ทานเลยอะยกเว้นร้านอาจจะเป็นร้านข้าวต้มทั่วไปแต่มันไม่ใช่แบบร้านสังสรรค์เหมือนในห้างอะค่ะ เขาก็อยากได้ใช้ชีวิต บรรยากาศแบบนี้เหมือนกันใช่เหมือนในห้างเหมือนกัน ก็เลยมองว่าเฮ้ยราคาเนี่ยที่จริงได้ทั้งหมดทำไมเราไม่เซิร์ฟคนกลุ่มนี้ด้วยเปิดสุกี้ตีน้อยครั้งแรกไม่ใช่ว่าเปิดถึงตี 5ทันทีนะคะมันก็เปิดถึง4 ทุ่มก่อนแล้วก็ขยับมาเที่ยงคืนขยับมาตี 2เป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็ค่อยขยับเป็นตี 5ที่จริงทดลองมาเรื่อยๆอะค่ะ งั้นอยากให้ฝากทิ้งท้ายครับอยากให้แชร์แบบชีวิตการทำงานหรือการค้นหาตัวเอง มันคิดว่านะคะอย่างแรกอ่ะเราต้องค้นหาตัวเองหาตัวเองให้เจอว่าชอบทำอะไรชอบอะไรจริง ๆ และมีจุดยืนเป็นของตัวเองด้วยตอนที่เฟิร์นจำได้เฟิร์นตอนที่เฟิร์นเรียนเนาะเฮ้ยเพื่อนอยากทำอย่างนั้นเราจะเอ็นไปกับเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเฟิร์นอ่ะมีจุดยืนของตัวเองตลอดไม่เอ็นไปหาใครทำมีจุดยืนของตัวเองทำให้เราอ่ะหาตัวเองเจอแล้วเดินทางในสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ ฟังตัวเองบ้างฟังตัวเอง คือฟังคนอื่นแน่นอนเอามาเป็นความคิดมาช่วยเสริมมาเนาะเราต้องทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว เพื่อเราจะได้พัฒนาตัวเอง แต่จุดยืนของตัวเองสำคัญนั่นแหละประมาณนั้นแหละ ฟัง ค่ะ ตัวเองเยอะ ใช่ ๆจำได้พอได้ยินคำนี้ปุ๊บคิดถึงตัวเองตอนที่จะลาออกไม่บอกใครเลยไอคนที่พูดอะว่าจะออกอะมักจะไม่ได้ออก อย่าพูดเยอะอย่าพูดเย อย่า อะ พูดเยอะเราไปพร้อมไปลาออกเลย ถ้าใครแบบอาจจะแบบเฮ้ยจะทำได้เหรอทำได้เหรอเราต้องเอาความที่แบบคนอื่น อาจจะดูถูกเลยเงี้ยมาเป็นแรงผลักดันแล้วก็ทำให้คนอื่นดู อย่าพูดเยอะอะคือสำหรับเฟิร์นนะทำเลยทำให้เขาดูว่าเราอะทำได้ เพราะว่าตอนที่เปิดซุกี้เราแรกๆอะค่ะเนาะตอนนั้นเราขาย199ซุกี้199คืออะไร มันก็ ก็คงเป็นอย่างนั้นแห ทั่ว ละ ไปใช่ไหมแต่เราก็ไม่พูดอะไรเราก็เดี๋ยวมาดู สมมติอยู่ที่ทำงานแล้วบอกเฮ้ยมึงกูลาออกไปเปิดสุกี้199คงแบบคงโดนห้ามวันนี้คงไม่เกิดตีน้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย คงไม่มีใครคิดเนาะ ปีนี้กี่สาขาคะสิ้นปี ตอนนี้เรา48มีอีก7ค่ะก็55 55แล้วสิ้นปีโอ้ไปโซนเมกะบางนาไหมคะ เพิ่งเปิดบางนามาร์เก็ตเองข้างใกล้ๆเมกาบางนาเลยค่ะ เมื่อวานนี้เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้ เมื่อวานใกล้บ้านค่ะ ใกล้โครงการใกล้โครงการผม ได้กินแล้ว ใกล้โครงการก็ต้องต่อแถว ต่อแถวสุดท้ายแล้วค่ะพี่เฟิร์นอยากถามว่าความสุขของพี่เฟิร์นคืออะไร อะไรดีอ่ะ คุณมาถามยากไป พี่หออยากรู้แบบว่าความสุข ทำอะไรแล้วมีความสุขอ่ะ ช่วงเวลาที่แบบตัวเองมีความสุขคือแบบตัวเองทำอะไรอยู่เลี้ยงสัตว์หรือเปล่าหรือแบบ อันนี้ขอคิดก่อน ได้เลย ผมแชร์ให้ฟังของผมบ้าง เป็นไอเดียล่าสุดที่ผมรู้สึกมีความสุขที่สุดเลยนะ คือเข้าโรงพยาบาล อาทิตย์ที่แล้วป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วตอนที่เตียงเข็นเข้าไปในห้องผมมองเพดานแล้วก็มีความสุขจังเลย เพราะว่าทำประกันไว้เยอะมาก ได้ค่าชดเชยประกัน ข้อที่ 2 ได้โดดงานสักที ในที่สุดก็มีบางอย่างทำให้ฉันได้โดดงานแล้ว ข้อที่ 3 ใช้ซานไปทำงานแทน มันมีกำชับด้วยนะว่าเราห้ามหยุดตอนมันป่วย อ่า เด็ดขาดแล้วต้องเข้าแทนทุกอย่าง ในที่สุดก็ได้พักแล้วได้เงินชดเชยได้เยอะกว่า ตอนทำงานอีกได้เยอะกว่าเงินเดือน
โอเคเข้าใจแล้ว เป็นความสุขของผมนะได้พักแล้วของพี่เฟิร์นอะ จริงๆนะได้ซื้อของที่ตัวเองอยากได้โดยไม่ต้องไม่คิดเยอะอะเพราะว่าตอนทำงานนะตอนทำงานออฟฟิศอะซื้อแชมพูอะมันยังดูเลยเฮ้ยทำไมมันแพงจังวางด้วยนะแล้วเดี๋ยวมาซื้อตอนที่มัน1 แถม 1เพราะว่าเงินเดือนมันน้อยอะเงินเดือนมันน้อยอะเราซื้ออะไรไม่ได้อะเสื้อผ้าต้องลิมิตแบบเดือนละ2 ตัวอะไรอย่างเงี้ยตอนทำงานออฟฟิศอะเหนื่อยมากเรื่องเนี้ยแบบอยากทำอะไรก็ทำอยากซื้ออะไรก็ซื้ออิสระในด้านการเงินมันทำให้เรามีความสุขด้วยอะค่ะอยากเราพาพ่อแม่แบบไปเที่ยวได้เราเมื่อก่อนอะเคยคิดว่าแบบเพราะว่าพ่อแม่เลี้ยงมาตลอดเนาะต้องเป็นคนพาเราไปนู่นไปนี่ไปนั่นเมื่อก่อนเคยคิดว่าทำยังไงถึงจะพาพ่อแม่ไปได้แต่ตอนเนี้ยคือซื้อตั๋วให้พ่อแม่ได้จองนั่นจันดูแลได้ทั้งหมดเลยแบบรู้สึกดีอะ เฮ้ยมีพ่อแม่เป็นเป้าด้วยอ่ะดีมากอิสระก็คือให้สามีเลี้ยงลูก ใช่ใช่ ต้องหาอิสระในการทำงานด้วยไหมคะ มันก็มีความสุขกับการทำงานเหมือนกันดูแลพนักงานเห็นพนักงานมีความสุขมันก็มีความสุขนะมันเหมือนแบบเฮ้ยเราไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องงานเนี่ยคือคิดว่ามันใช้เวลาแล้วก็ไปได้เรื่อยๆถ้ารีบเดี๋ยวจะแบบเพรสเชอร์เดี๋ยวกดดันตัวเองไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ข้อดีของพี่เฟิร์นที่ได้ฟังมาทั้งหมดคือตัดได้เพราะแต่ละวันพวกเราแบบมีเรื่องเข้ามาเยอะมาก ถ้าตัดไม่ได้คือมันแย่มากเลยนะ บางครั้งรู้สึกว่าตัวเองเป็นไบโพล่าป่ะเนี่ยเพราะว่าคุยกับแผนกเนี้ยโอ้โหโมโหมากเดี๋ยวประชุมแผนกต่อไปมาต้องยิ้มใหม่ ใช่ไหมคือมันต้องแบบมันต้องแต่ละคนแต่ละพนักงานอ่ะมันต้องไปหมดเลย เรา อะ ไม่สามารถเอาความเครียดของแผนก ทางเนี้ยไปหาอันนี้ได้ ก็คงมีนิดนึงอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องควบคุมตัวเองให้ได้อะคะ อ่า ใช่ เป็นข้อดีของพี่เฟิร์นเลยนะคือเป็นเจ้านายของอารมณ์เราไม่โดนอารมณ์คอนโทรลเราแต่เราเป็นผู้คอนโทรลอารมณ์ ไม่ได้บอกว่าทำได้100%นะแต่ว่ามันต้องรู้ตัวเองตลอดว่าเฮ้ยกำลังจะนั่นแล้วนะ เราจะไปแล้วนะ ใช่บางครั้งก็คือแบบโมโหมากเราก็ต้องแบบไม่ได้เรียกมาคุยทันทีนะเขาต้องเว้น1 วันด้วยนะเพราะว่าถ้าเรียกมาเดี๋ยวจะ เดี๋ยวเรามี เดี๋ยวเราหนัก อารมณ์ด้วย ใช่ใช่ พอทิ้งไป1 วันอาจจะมีแต่เหตุผล ใช่ใช่อันเนี้ยยากสุดนะ แต่บอกว่าวันนี้มีชานมมาเลี้ยงพนักงานทุกคน ขอบคุณมากเลยค่ะ ได้ดีนะ พนักงานคงดีใจมาก แล้วเดี๋ยวพี่เลี้ยงสุกี้ผมพนักงานทุกคนผมบ้าง เฉพาะกะนี้ด้วยนะ ถ้าเป็นแบบทั้งติ่งเลยตอนนี้มีกี่คนนะคะ ทั้งบริษัทเนี้ยประมาณ4,500 4,500 ถ้าทั้งบริษัทนะ งั้นแกเลี้ยงแค่กาดเนี้ยดีแล้ว กะนี้กะเดียวสาขาเดียว เลี้ยงทุกคนของเขาเราน่าจะเจ๊งเลยนะ 4,500เลยเหรอ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เฟิร์นนะคะ ขอบคุณเช่นกัน ที่พากินตีน้อย ขอบคุณ ที่อยากกิน มากค่ะ มาหลายปีแล้วเราไม่มีโอกาสได้กิน แล้วก็แชร์มุมมองดีๆ ให้พลังบวก ก็คนดูถ้าเกิดว่าชอบแบร์ฮักพบปะไอดอลอีกก็มีฟีดแบ็กอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ แล้วก็แบบรอบหน้าอยากจะให้แบบลองเชิญใครมา เดี๋ยวพวกพี่จะพยายามเชิญให้เพราะว่าแต่ละท่านเชิญยากพี่เฟิร์นนี่คือเชิญยากมาก พี่เฟิร์นถ้าไม่มาวันนี้คิวอีกทีนึงคืออีก กันยา 2 เดือนข้างหน้า จริงเหรอคะไม่จริงจริงเหรอ ก็ยินดีล่วงหน้ากับงานแต่งนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ ขอบคุณ ขอ มากเลย ให้ ค่ะ มีลูกน่ารัก อุ๊ยขอบคุณมากเลย เดี๋ยวมา ค่ะ หาอีกนะคะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย แห่ด้วยแห่บ๊ายบาย